สวัสดีครับก็อยู่กับ Channel ลุงแมววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail ครับเนื่องจาก Gmail เป็นอะไรที่มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่า Gmail เราสามารถใช้ล็อกอิน YouTube รับส่งอีเมลได้แล้วก็ใช้เป็นตัวในการล็อกอินเพื่อเข้าสู่ App Store ในระบบ Android มือถือต่างๆครับแล้วก็ยังใช้ประโยชน์อื่นอีกมากมายครับวันนี้ผมจึงมาสอนคนที่ยังไม่รู้ครับเราไปดูกันเลยครับก่อนขั้นแรกเราก็ต้องไปที่ www.gmail.com เมื่อเข้ามาแล้วครับอาจจะไม่ใช่หน้านี้นะครับแต่เราต้องหาคำที่ว่าสร้างบัญชีครับแล้วก็บัญชีไปก่อนครับใส่ไปแมวส่วนชื่อตรงนี้นะครับมันจะซ้ำกันเยอะก็ถึงก็ว่ามันสมัครง่ายครับคุณก็สมัครกันเยอะเพราะฉะนั้นก็จะต้องคิดชื่อดีๆหน่อยครับที่เห็นผมกรอกครั้งเดียวผ่านเพราะว่าผมลองกรอกมาแล้วหลายครั้งครับถือว่าคราวนี้มันใช้ได้เขาบอกว่าข้อมูลทุกอย่างที่ผมกรอกไปมันไม่ใช่ความจริงนะครับอันนี้คือกรอกให้ดูเฉยๆว่ามันไอ้นี่ได้ว่ามันสมัครแบบนี้ได้ฉันเป็นผู้ชายส่วนตรงเบอร์โทรเนี่ยครับ00บวก66ตรงนี้ครับเราตัด0มันสมมุติเรามีเบอร์โทร08อะไรเงี้ย08 xxxx เราก็ตัด0ออกแล้วก็เอา8มาใส่ตรงนี้เลยครับอย่างเช่นเบอร์โทร089อะไรเงี้ยครับมีกี่ตัววะ10ตัวนะครับ089แล้ว089ก็นี่ก็วะที่อีเมลปัจจุบันเราต้องใส่ครับเลยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับประเทศไทยโอเคก็ประมาณนี้ครับแล้วก็กดลงไปมันจะถามให้เราเลื่อนลงมาสุดครับมันถึงจะให้เรายอมรับครับว่าเราอ่านแล้วอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วครับนี่คือการสมัคร Gmail นี่ครับเข้าสู่ Gmail มาดูกันเลยมีสิทธิประโยชน์มากมายครับของ Gmail ตอนนี้ผมช้านิดนึงนะครับโอเคก็จะมียินดีต้อนรับสู่ Gmail ลุงแมวไปจริงก็กดออกก็ได้นะครับแต่ก็กดอ่านสิทธิประโยชน์อะไรสักนิดนึงครับเรียบร้อยนี่คือหน้าอินบ็อกซ์ของเราครับเห็นนะครับกล่องข้อความนี่คือหน้าอินบ็อกซ์นี่ครับนี่ใช้แล้วอินบ็อกซ์เราลุงแมวรับประโยชน์เพิ่มเติมจากบัญชี Google ใหม่สวัสดีลุงแมวเอาละครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยครับต่อใครหลายคนบ้างไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนใครที่มีอะไรอยากให้กับผมลองทำก็ลองถามมาได้ครับก็ทำได้ก็จะทำครับถ้าทำไม่ได้ก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ได้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามและชมกันจนจบครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ